ครับวันนี้วันที่28เดือนธันวาคม2562พามาเที่ยวทะเลหาดเจ้าสำราญนะจังหวัดเพชรบุรีนี่ดูบรรยากาศนะครับน่าสะอาดและก็น่าสบายนะครับทะเลก็สะอาดคลื่นไม่ถือว่าแรงมากครับมีเด็กเล่นได้แต่ว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับคือจะมีนักท่องเที่ยวนะถ้าจะลงคือจะกำหนดว่าต้องใส่เสื้อชูชีพนะทั้งเด็กและก็คนใหญ่เสื้อชูชีพก็ยืมได้ที่ตรงกองอำนวยการนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเสื้อชูชีพยืมที่จุดไหนอันนี้เป็นจุดกลับรถนะครับติดกับชายหาดเลยที่จอดรถค่อนข้างเยอะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายของนะครับข้างหน้าเราตรงป้ายที่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดตรงนั้นจะเป็นที่แปะเสื้อชูชีพร้านขายของราคาถูกมากส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดยืมเสื้อชูชีพนะครับยืมฟรีนะครับตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คเลยจุดเป็นกลางตรงชายหาดเลยที่มาถ่ายรูปกันหาดเจ้าสำราญนี่จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งครับจะเป็นบูธเสือมีเสือให้เช่าหรือเราจะเตรียมเสือจากบ้านมาก็ได้นะปูนั่งได้ตามอัธยาศัยเลย